เรื่องราวอันเป็นปริศนาของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาหลอกหลอนจินตนาการของผู้คนมานานกว่า500ปีพื้นที่ลึกลับในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลได้กลืนกินเรือและเครื่องบินไปนับร้อยลำโดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยใดๆเอาไว้ติดตามเรื่องราวอันเป็นปริศนาที่ชวนให้หาคำตอบไปพร้อมกับข้อเท็จจริงที่น่าสนใจซึ่งมีการอธิบายโดยผู้เชี่ยวชาญและนักวิทยาศาสตร์ในเบอร์มิวดาปริศนาหลุมดำแห่งมหาสมุทรแอตแลนติกกันครับ1. ตำนานแห่งสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเรื่องราวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี 1492 เมื่อคริสโตเฟอร์โคลัมบัสได้รายงานถึงเหตุการณ์ประหลาดระหว่างการเดินทางค้นพบโลกใหม่ในคืนวันที่ 11 ตุลาคมเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่เขาจะค้นพบทวีปอเมริกาโคลัมบัสบันทึกว่าเข็มทิศของเรือนั้นเกิดอาการผิดปกตินอกจากนี้โคลัมบัสยังได้เห็นแสงประหลาดในท้องฟ้าซึ่งเขาบรรยายว่าเป็นเปลวไฟขนาดใหญ่ตกลงสู่ทะเลปรากฏการณ์นี้ทำให้ลูกเรือตื่นตระหนกและหวาดกลัวบางคนเชื่อว่าเป็นลางร้ายแต่ว่าโคลัมบัสเชื่อว่าอาจจะเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติซึ่งต่อมานักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นดาวตกเหตุการณ์เหล่านี้ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานลึกลับแห่งสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานับตั้งแต่นั้นมาพื้นที่นี้ก็ได้รับฉายาต่างๆนานาเช่นสุสานแห่งแอตแลนติก Graveyard of the Atlantic สื่อถึงจำนวนเรือที่จมหายไปในบริเวณนี้หรือทะเลแห่งความหายนะ Sea of Doom บ่งบอกถึงโชคร้ายที่รอคอยผู้ที่เดินทางผ่าน 2. กรณีการหายสาบสูญที่น่าสะพรึงกลัวหนึ่งในกรณีที่โด่งดังที่สุดคือเรื่องของเรือ USS Cyclops ในปี 1918 เรือลำนี้เป็นเรือลำใหญ่ของกองทัพเรือสหรัฐที่ออกเดินทางพร้อมกับลูกเรือถึง306คนจากบัลติมอร์มุ่งหน้าสู่บราซิลแต่หลังจากส่งข้อความสุดท้ายเรือ USS Cyclops ก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครทราบชะตากรรมของลูกเรือทั้ง306คนรวมถึงตัวเรือขนาดใหญ่ที่ควรจะทิ้งร่องรอยเอาไว้บ้างแต่ก็กลับไม่พบแม้แต่เศษซากใดๆอีกกรณีที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือการหายสาบสูญของเที่ยวบิน 19 ในปี 1945 เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อเครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโด 5 ลำซึ่งเป็นอาวุธที่ทรงพลังในยุคนั้นพร้อมกับลูกเรือ 14 คนออกเดินทางจากฟลอริดาเพื่อภารกิจฝึกซ้อมที่ควรจะเป็นเพียงแค่การบินปกติแต่ว่าสถานการณ์กลับไม่เป็นไปอย่างที่คิดเมื่อเข็มทิศเครื่องมือสำคัญในการนำทางประจำเครื่องประสบปัญหาทำให้พวกเขาหลงทางและไม่สามารถกลับสู่ฐานทัพได้การสื่อสารครั้งสุดท้ายของนักบินแสดงให้เห็นถึงความสับสนและความหวาดกลัวก่อนที่ทั้งหมดนั้นจะหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยเรื่องราวยิ่งน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นเมื่อเครื่องบินค้นหาและกู้ภัยที่ถูกส่งออกไปตามหาก็ประสบชะตากรรมเดียวกันโดยหายไปพร้อมกับลูกเรืออีก13คนเหมือนกับว่ามีพลังลึกลับบางอย่างกำลังกลืนกินทุกสิ่งที่เข้าใกล้ 3. ที่มาของชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาชื่อของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาถูกเรียกขานเป็นครั้งแรกในปี 1964 โดยวินเซนต์ เอส กัดดิสในบทความชื่อ The Deadly Bermuda Triangle ตีพิมพ์ในนิตยสาร Argosy บทความนี้นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการสร้างตำนานของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากัดดิสไม่เพียงแต่รวบรวมเหตุการณ์การหายสาบสูญต่างๆในพื้นที่นี้เท่านั้นแต่ก็ยังพยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์เหล่านี้เข้าด้วยกันสร้างภาพของปริศนาที่ซับซ้อนและน่าค้นหาวิธีการนำเสนอของเขาทำให้ผู้อ่านเกิดความสงสัยและจินตนาการถึงสิ่งที่เหนือธรรมชาติที่อาจซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำอันกว้างใหญ่บทความนี้ได้จุดประกายความสนใจของสาธารณชนทำให้ผู้คนเริ่มหันมาสนใจเรื่องราวลึกลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามากขึ้นความหลงไหลในปริศนานี้ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดการถกเถียงและการค้นคว้าเพิ่มเติมแต่ยังส่งผลให้เกิดงานเขียนงานวิจัยและสื่อบันเทิงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาในเวลาต่อมาการที่แกสดิสเลือกใช้คำว่า deadly ที่หมายถึงอันตรายถึงชีวิตในชื่อบทความก็ยิ่งเพิ่มความน่าสะพรึงกลัวและดึงดูดความสนใจของผู้อ่านทำให้ตำนานของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากลายเป็นหนึ่งในปริศนาที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ครับ 4. ข้อเท็จจริงที่อธิบายได้ในหลากหลายแง่มุมนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามอธิบายปรากฏการณ์ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาด้วยทฤษฎีต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของแรงแม่เหล็ก
พื้นที่นี้อยู่ใกล้กับเส้นอะโกนิกเส้นสมมุติซึ่งเป็นจุดที่ขั้วแม่เหล็กโลกและขั้วภูมิศาสตร์ตรงกันพอดีจึงอาจจะทำให้เกิดความสับสนในการใช้เข็มทิศนอกจากนี้ยังมีทฤษฎีเกี่ยวกับมีเทนไฮเดรตหรือแก๊สมีเทนใต้ทะเลซึ่งอาจทำให้ความหนาแน่นของน้ำลดลงจนเรือจมได้อย่างฉับพลันแม้จะยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเป็นสาเหตุของการหายสาบสูญจริงแต่ก็เป็นคำอธิบายที่น่าสนใจด้านภูมิศาสตร์และสภาพอากาศพื้นที่นี้มีลักษณะเฉพาะตัวทั้งน้ำตื้นในบริเวณกว้างและการเกิดพายุเฮอริเคนบ่อยครั้งโดยเฉพาะแถบฟลอริดาและคิวบาซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุทางทะเลโดยเฉพาะในอดีตที่เทคโนโลยีการเดินเรือนั้นยังไม่ก้าวหน้าในแง่จิตวิทยาปรากฏการณ์บาร์เดอร์ไมฮอฟหรือภาพลวงตาของความถี่คือความสนใจในบางสิ่งบางอย่างมากเป็นพิเศษจนสิ่งนั้นกลายมาเป็นสิ่งสำคัญนั่นทำให้สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่ามีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในพื้นที่นี้บ่อยกว่าที่อื่นด้วยความสนใจที่เพิ่มขึ้นทำให้เรารับรู้และจดจำเหตุการณ์ในพื้นที่นี้ได้มากกว่าปกติจึงดูเหมือนว่าพื้นที่นี้มีการเกิดเหตุการณ์มากกว่าพื้นที่อื่นๆสอดคล้องกับมุมมองของหน่วยงานทางการอย่างองค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติและหน่วยยามชายฝั่งของสหรัฐที่ไม่ได้มองว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นพื้นที่อันตรายเป็นพิเศษแต่เชื่อว่าการจราจรทางน้ำและอากาศที่หนาแน่นประกอบกับสภาพอากาศแปรปรวนอาจเป็นสาเหตุหลักของอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น 5. ข้อเท็จจริงไม่สำคัญเท่าความเชื่อแม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะพยายามอธิบายปรากฏการณ์ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์แต่ก็ยังมีผู้ที่เชื่อในคำอธิบายเหนือธรรมชาติอยู่ไม่น้อยบางคนเชื่อว่ามีมนุษย์ต่างดาวมาลักพาตัวเรือและเครื่องบินบางคนเชื่อว่ามีสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์อาศัยอยู่ใต้ทะเลซึ่งแม้จะฟังดูเหลือเชื่อแต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงจินตนาการอันไร้ขีดจำกัดของมนุษย์เมื่อเผชิญกับสิ่งที่อธิบายไม่ได้ขณะเดียวกันปริศนาแห่งสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับวงการบันเทิงมากมายมีหนังสือภาพยนตร์เกมคอมพิวเตอร์และแม้กระทั่งเพลงที่กล่าวถึงเรื่องราวลึกลับนี้ความนิยมนี้แสดงให้เห็นว่าผู้คนยังหลงไหลในเรื่องราวลึกลับและเหนือธรรมชาติ 6. การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาพื้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอย่างต่อเนื่องโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเช่นการสำรวจใต้ทะเลด้วยหุ่นยนต์การใช้ดาวเทียมติดตามการเคลื่อนไหวของกระแสน้ำและสภาพอากาศซึ่งแม้ว่าจะยังไม่พบหลักฐานที่ยืนยันถึงสิ่งผิดปกติในพื้นที่นี้แต่การศึกษาเหล่านี้ก็ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของมหาสมุทรมากขึ้นอย่างไรก็ตามเรื่องราวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับวงการเดินเรือและการบินช่วยให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีการนำทางที่แม่นยำขึ้นมีการปรับปรุงระบบการสื่อสารตลอดจนการฝึกอบรมลูกเรือให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ดีกว่าเดิมขึ้นล้วนเป็นผลมาจากการศึกษาอุบัติเหตุในอดีตรวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา